มุทรปราการเทศบาลนครสมุทรปราการร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการพี่น้องประชาชนจากทุกจังหวัดเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกับผมในนามของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการและประชาชนชาวอำเภอเมืองสมุทรปราการขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการของดีบ้านฉันในวันนี้สมุทรปราการท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านผมมีความชื่นชมยินดีต่อคณะกรรมการจัดงานที่ได้พยายามรักษารากของวัฒนธรรมในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำที่พวกเรารู้จักกันโดยรักษาสิ่งที่เป็นรากแก้วของวัฒนธรรมของพี่น้องในเมืองปากน้ำให้ดำรงอยู่ความโดดเด่นของวัฒนธรรมเมืองปากน้ำหรือคลองปากน้ำที่พวกเราเป็นชาวพื้นเพคลองปากน้ำและได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องมาโดยตลอดนั้นเป็นข้อเด่นที่สำคัญที่ควรค่าอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้และเช่นเดียวกันสามารถที่จะนำเสนอไปยังสังคมใหญ่ที่อยู่รอบตัวเรารวมถึงต่างประเทศที่จะมีโอกาสมาสัมผัสกับวัฒนธรรมของชาวคลองปากน้ำต่อไปในอนาคตในการจัดงานในครั้งนี้ถือได้ว่ามีความโดดเด่นเป็นพิเศษภายใต้ชื่อที่ว่าของดีบ้านฉันซึ่งเป็นคำสั้นๆที่มี
าวัฒนธรรมตำบลบางเมืองใหม่ครับสภาวัฒนธรรมตำบลปากน้ำครับฉันอำเภอเมืองสมุทรปราการยังมีอีกมากมายเลยนะคะนั่งมาเลยเยอะแยะมาก และแน่นอนนะช่วงกลางคืนของเรานี่นะครับก็วันนี้เรานำเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตนะครับคือแบบต้องบอกได้เลยว่ารับรองว่าใครที่มานะครับประชาสัมพันธ์กันที่หนึ่งในช่วงเย็นเราก็จะมีเป็นการจุดเพลิงไทยถวายพระพรด้วยนะครับรวมไปถึงคอนเสิร์ตจากเทศตานะครับแล้วจะเป็นแก้มเทศตานะครับรวมไปถึงแก้มเทศตา